50จิตวิทยาที่ทั้งสั้นและก็เข้าใจง่ายครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับวันนี้จะมาพูดถึงหลักจิตวิทยา50ข้อนะครับข้อ1หลักจิตวิทยาความต้องการครับหากต้องการให้ผู้อื่นเชื่อฟังเราก็ควรตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของเขาก่อนเช่นความปลอดภัยหรือความรักครับผลงานวิจัยเนี่ยบอกว่าคนจะให้ความร่วมมือมากขึ้นเมื่อความต้องการพื้นฐานได้รับการตอบสนองครับข้อ2หลักการแลกเปลี่ยนครับเมื่อคุณมอบบางสิ่งที่มีค่าให้กับผู้อื่นพวกเขามักจะรู้สึกผูกพันที่จะตอบแทนอะไรแบบนี้เนาะผลการวิจัยนะครับการทดลองเนี่ยก็พบว่าคนมีแนวโน้มที่จะตอบสนองความต้องการช่วยเหลือในเชิงบวกหากได้รับสิ่งใดมาก่อนข้อ3การทำตัวให้เหมือนกันครับลองเรียนแบบท่าทางหรือพฤติกรรมของคู่สนทนาอย่างแนบเนียนนะครับเพื่อสร้างความไว้วางใจการศึกษาในปี1999นะครับแสดงให้เห็นว่าการสะท้อนพฤติกรรมเนี่ยสามารถช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ข้อ4การตั้งกรอบความคิดครับใช้การนำเสนอข้อมูลในเชิงบวกเพื่อโน้มน้าวการตัดสินใจครับผลการวิจัยนะครับพบว่าการตอบสนองต่อข้อมูลที่นำเสนอในลักษณะเชิงบวกดีกว่าเชิงลบแน่นอนครับข้อ5ครับหลักการค่อยๆครับเพิ่มความต้องการค่อยๆเพิ่มความต้องการเนาะเริ่มด้วยคำขอเล็กๆที่ง่ายต่อการตอบตกลงครับแล้วจึงค่อยเพิ่มคำขอที่ยากขึ้นเรื่อยๆผลการวิจัยนะครับในปี1966ชี้ว่าคนมีแนวโน้มที่จะยอมทำตามคำขอใหญ่หากเคยตอบตกลงคำขอเล็กก่อนหน้านี้ข้อ6ครับการใช้คำถามแทนคำสั่งแทนที่จะสั่งครับลองใช้คำถามเพื่อให้คู่สนทนาคิดแล้วก็ทำตามดูผลการวิจัยนะครับในปี2000เนาะการสื่อสารผ่านคำถามช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมทางจิตวิทยาครับข้อ7หลักการปฏิเสธก่อนเสนอสิ่งที่ต้องการเริ่มด้วยคำขอที่ดูยากหรือใหญ่เกินไปแล้วลดคำขอลงมาในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆครับก็อารมณ์ประมาณเหมือนตั้งราคาที่สูงไว้ก่อนเพื่อที่จะลดอยู่แล้วอะไรประมาณนี้มั้งครับในปี1975พบว่าผู้คนมักตอบรับคำขอที่2หลังจากปฏิเสธคำขอแรกครับข้อที่8การสร้างแรงกดดันด้วยเวลาครับชี้ให้เห็นว่าทรัพยากรหรือโอกาสเนี่ยมีจำกัดครับการศึกษานะครับในปี1975พบว่าคนให้คุณค่ากับสิ่งที่ขาดแคลนมากขึ้นครับข้อ9การชื่นชมและการยกย่องใช้คำชื่นชมเพื่อสร้างความรู้สึกเชิงบวกก่อนขอความช่วยเหลือครับการศึกษานะครับในปี2010แสดงให้เห็นว่าคำชื่นชมช่วยเพิ่มความร่วมมือครับข้อ10การสร้างอำนาจจากความเชี่ยวชาญครับแสดงให้เห็นว่าคุณมีความรู้ความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณกำลังพูดก่อนผลการวิจัยนะครับในการทดลองในปี1963แสดงให้เห็นว่าคนมักเชื่อฟังผู้ที่มีอำนาจหรือความเชี่ยวชาญครับข้อที่11ครับหลักความคล้ายคลึงคนมักชอบหรือไว้ใจคนที่เหมือนตัวเองครับเช่นความสนใจหรือค่านิยมอะไรแบบนี้ที่เหมือนตัวเองผลการวิจัยในปี1971พบว่าคนมักตอบสนองเชิงบวกต่อคนที่แสดงความเหมือนกับตัวเองครับข้อที่12การสร้างความประทับใจแรกครับ first impression effect ความประทับใจแรกส่งผลต่อวิธีที่คนมองคุณในระยะยาวครับดังนั้นควรเริ่มต้นด้วยความมั่นใจการศึกษาในปี2006พบว่าคนเราเนี่ยตัดสินคนได้ภายใน 1-10 วินาทีเท่านั้นแหละครับข้อ13หลักการให้คุณค่าครับทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับความคิดหรือความต้องการของเขางานวิจัยนะครับในปี1951แสดงให้เห็นว่าการยอมรับและการให้คุณค่าช่วยเพิ่มความร่วมมือครับข้อที่14การสร้างสายสัมพันธ์ที่ผ่านเรื่องราวครับใช้การเล่าเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์หรือความรู้สึกของผู้ฟังครับผลการวิจัยในปี2000พบว่าการเล่าเรื่องช่วยเพิ่มการโน้มน้าวใจได้ครับข้อ15หลักการยืนยันตัวตนครับคนมักอยากทำสิ่งที่สอดคล้องกับคำพูดหรือการกระทำที่ผ่านมาครับการทดลองในปี1993แสดงให้เห็นว่าการยืนยันตัวตนช่วยเสริมแรงจูงใจครับข้อ16การถามเพื่อให้เกิดความชัดเจนครับถามคำถามเพื่อแสดงความสนใจและทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณใส่ใจครับการวิจัยในปี1990นะครับพบว่าคำถามช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีข้อที่17ใช้ภาษากายครับการสื่อสารผ่านท่าทางที่สร้างความมั่นใจเช่นยิ้มหรือการสบตาอะไรแบบนี้ในปี1971เนี่ยระบุว่าภาษากายมีผลต่อการสื่อสารถึง 55% ครับข้อที่18สื่อสารด้วยน้ำเสียงครับใช้น้ำเสียงที่สงบและมั่นใจเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือการศึกษาในปี1990ชี้ว่าน้ำเสียงส่งผลต่อการรับรู้ของคู่สนทนาครับข้อที่19การยอมรับความผิดยอมรับความผิดพลาดด้วยความจริงใจและแสดงความพร้อมที่จะแก้ไขด้วยในผลการวิจัยในปี1971พบว่าการยอมรับความผิดเนี่ยช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้ครับข้อที่20การกระตุ้นให้รู้สึกถึงความพิเศษพูดหรือกระทำให้คนรู้สึกว่าเขามีคุณค่าพิเศษในการศึกษาปี2011ครับแสดงให้เห็นว่าการที่เราทำแบบเนี้ยการมีส่วนร่วมอะไรแบบนี้กับบุคคลนะครับช่วยเพิ่มความผูกพันได้ข้อที่21หลักการมีส่วนร่วมครับให้คู่สนทนามีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจเช่นขอความช่วยเหลือหรือขอความคิดเห็นหรือเชิญให้มีส่วนร่วมในโครงการเลยผลการวิจัยในปี1985ครับชี้ให้เห็นว่าความรู้สึกตัวเองเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรแบบนี้ช่วยเพิ่มแรงจูงใจได้ครับข้อที่22การสร้างเป้าหมายร่วมครับกำหนดเป้าหมายที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันและทำให้รู้สึกว่าเป้าหมายเนี่ยเป็นของพวกเรานะครับในปี2002เนี่ยพบว่าการมีเป้าหมายร่วมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความสามัคคีในทีมครับข้อที่23
การให้คำชมเชิงพัฒนาชมเฉพาะสิ่งที่คู่สนทนาทำได้ดีก่อนพร้อมชี้แนะแนวทางพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ครับผลการวิจัยในปี 2002 พบว่าคำชมที่สร้างสรรค์ช่วยเพิ่มความมั่นใจและประสิทธิภาพครับข้อที่ 24 การสร้างวัฒนธรรมความไว้วางใจครับแสดงความโปร่งใสและความซื่อสัตย์ในทุกการกระทำครับเพื่อสร้างความไว้วางใจในทีมในปี 2001 เนี่ยระบุว่าวัฒนธรรมความไว้วางใจส่งผลต่อประสิทธิภาพและความพึงพอใจในองค์กรครับข้อที่ 25 การตั้งคำถามกระตุ้นความคิดใช้คำถามที่กระตุ้นให้คิดเช่นคุณคิดว่าวิธีนี้มันส่งผลอย่างไรผลการวิจัยในปี 2006 นะครับชี้ว่าการตั้งคำถามช่วยพัฒนากระบวนการคิดเชิงวิพากษ์ครับข้อที่ 26 หลักการชี้เป้าหมายที่ชัดเจนกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ด้วยนะเพื่อกระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจครับในปี 1990 เนี่ยพบว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานครับข้อที่ 27 การจัดการกับความขัดแย้งเชิงสร้างสรรค์ครับรับฟังความคิดเห็นทั้ง2ฝ่ายและหาทางแก้ไขฝ่ายที่ได้ประโยชน์ร่วมกันเลยแบบนี้ครับผลการวิจัยในปี 2002 ชี้ว่าการจัดการความขัดแย้งที่ดีช่วยเสริมสร้างความสามัคคีครับข้อที่ 28 การฟังเชิงลึกตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะพร้อมแสดงออกว่าคุณสนใจเช่นพยักหน้าหรือสบตาครับในปี 1987 พบว่าการฟังอย่างตั้งใจช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีครับเพราะว่าจริงๆข้อนี้ผมรู้สึกว่าเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วฟังแบบฟังยาวๆเลยเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะพลาดไปได้ที่ว่าอาจจะพูดขัดอะไรแบบนี้เนาะข้อที่ 29 การใช้ข้อมูลในการโน้มน้าวครับใช้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือสถิติเพื่อสนับสนุนข้อโต้แย้งของตัวเองในปี 2003 ชี้ว่าข้อมูลช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในการโน้มน้าวได้และยิ่งเป็นสถิติด้วยก็จะดีเข้าไปอีกแสดงผลงานหรือผลลัพธ์ที่ชัดเจนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในปี 1996 พบว่าการเน้นผลลัพธ์ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความน่าเชื่อถือให้เห็นผลลัพธ์ชัดๆไปเลยครับข้อที่ 31 หลักการตอบแทนครับให้ความช่วยเหลือหรือสิ่งที่มีคุณค่าแก่ผู้อื่นก่อนเพื่อกระตุ้นให้พวกเขารู้สึกอยากตอบแทนในปี 2001 เนี่ยระบุว่าหลักการนี้สร้างแรงจูงใจให้เกิดความร่วมมือครับข้อที่ 32 การเน้นสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดครับเน้นคุณค่าโดยชี้ว่าทรัพยากรหรือโอกาสนั้นมีอยู่อย่างจำกัดนะเช่นโปรโมชั่นมีถึงแค่วันนี้เท่านั้นนะครับในปี 1975 พบว่าคนให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดมากขึ้นครับข้อที่ 33 การสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือครับการสร้างความน่าเชื่อถือผ่านประสบการณ์ความเชี่ยวชาญหรือผลงานนะครับในปี 1951 นะครับระบุว่าแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือช่วยเพิ่มการยอมรับมากขึ้นครับข้อที่ 34 หลักความชอบครับสร้างความชอบผ่านความจริงใจการยิ้มหรือการหาความสนใจร่วมกันครับ1993 นะครับพบว่าคนมีแนวโน้มจะเชื่อใจคนที่พวกเขาชอบข้อที่ 35 ครับการใช้เวลาในสถานการณ์ที่เหมาะสมเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเสนอไอเดียหรือข้อคิดเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเสนอไอเดียหรือข้อคิดเห็นครับเช่นหลังจากผลงานสำเร็จแล้วในปี 2008 ชี้ว่าจังหวะเวลาเป็นตัวกำหนดการยอมรับข้อเสนอครับข้อที่ 36 การใช้จุดเด่นส่วนตัวครับแสดงผ่านตัวตนครับผ่านจุดเด่นหรือความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวเพื่อสร้างความประทับใจครับในปี 2002 เนี่ยระบุว่าการสร้างแบรนด์ส่วนตัวช่วยสร้างความน่าเชื่อถือครับข้อที่ 37 การเน้นผลระยะสั้นครับชี้ให้เห็นผลที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้นเพื่อสร้างแรงจูงใจก่อนพบว่าผลสำเร็จระยะสั้นช่วยสร้างแรงขับในการทำงานครับข้อที่ 38 การจำลองสถานการณ์ครับใช้สถานการณ์สมมุติหรือการทดลองเพื่อให้คู่สนทนาเห็นภาพชัดขึ้นหรือเรียกง่ายๆก็คืออุปมาอุปไมยแบบนี้ครับในปี 1982 ชี้ว่าการจำลองช่วยให้เข้าใจปัญหาและการตัดสินใจได้ดีขึ้นครับข้อที่ 39 การใช้ตัวอย่างที่จับต้องได้ครับใช้ตัวอย่างที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมเพื่อช่วยให้คู่สนทนาเข้าใจประเด็นครับในปี 1991 พบว่าคนจดจำข้อมูลได้ดีกว่าถ้าใช้ตัวอย่างที่จับต้องได้ข้อที่ 40 การเชื่อมโยงอารมณ์ครับการสร้างความผูกพันทางอารมณ์โดยการแสดงความเข้าใจหรือเห็นใจในสถานการณ์ของผู้อื่นในปี 1995 ชี้ว่าการสร้างความผูกพันทางอารมณ์ช่วยลดความตึงเครียดและเพิ่มความไว้วางใจได้ครับในปี 1995 ชี้ว่าการสร้างความผูกพันทางอารมณ์ช่วยลดความตึงเครียดและเพิ่มความไว้วางใจได้ครับข้อที่ 41 การใช้ผลตอบแทนเชิงบวกครับเสริมแรงจูงใจด้วยการให้คำชมและก็ให้รางวัลไปเลยหรือสิ่งที่ทำให้เกิดความพึงพอใจเมื่อมีพฤติกรรมที่ต้องการครับในปี 1938 ครับระบุว่าการเสริมแรงเชิงบวกนะครับที่เป็นรางวัลเนี่ยช่วยกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมที่ดีขึ้นแบบเกิดซ้ำไปซ้ำมาเลยข้อที่ 42 หลักการให้โอกาสครับเสนอหรือสร้างโอกาสที่ชัดเจนให้คู่สนทนาเช่นโอกาสพัฒนาทักษะหรือบทบาทที่สูงขึ้นในปี 2013 ครับพบว่าการให้โอกาสช่วยเพิ่มความพึงพอใจและความทุ่มเทในการทำงานด้วยข้อที่ 43 การจัดลำดับความสำคัญครับช่วยให้คู่สนทนาเลือกมุ่งเน้นในสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนครับก็คือเรียงลำดับความสำคัญในปี 1989 แนะนำว่าการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยช่วยลดความเครียดแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพครับข้อที่ 44 การแบ่งงานและมอบหมายให้เหมาะสมครับกับความสามารถของแต่ละคนมอบหมายงานให้เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละคนครับอย่าให้คนเดียวทำทุกอย่างเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็ประสิทธิภาพในปี 2002 เนี่ยระบุว่าการมอบหมายงานช่วยเพิ่มความมั่นใจและความเป็นผู้นำได้ครับข้อที่ 45
การรับฟังข้อเสนอแนะแสดงความพร้อมเปิดใจรับฟังข้อเสนอข้อติโดยไม่ปกป้องตัวเองจนเกินไปครับในปี 2014 พบว่าการรับฟังข้อเสนอแนะช่วยพัฒนาตนเองและปรับปรุงการทำงานครับข้อที่ 46 การสร้างความสมดุลในชีวิตครับช่วยแนะนำให้คู่สนทนาจัดสมดุลชีวิตระหว่างการทำงานและก็ความเป็นส่วนตัวด้วยเช่นการแบ่งเวลาอย่างเหมาะสมพบว่าความสมดุลช่วยเพิ่มความสุขและลดความเครียดได้ครับในปี 2003 ข้อที่ 47 การพัฒนานิสัยเชิงบวกส่งเสริมให้สร้างนิสัยเชิงบวกผ่านการทำซ้ำและใช้ตัวกระตุ้นเช่นการตั้งเป้าหมายย่อยครับในปี 2012 ชี้ว่านิสัยเชิงบวกช่วยเสริมสร้างความสำเร็จระยะยาวครับข้อที่ 48 การตั้งเป้าหมายเพื่อความสำเร็จแบบระยะยาวการตั้งเป้าหมายใหญ่ที่จับต้องได้ครับแบ่งย่อยเป็นเป้าหมายระยะสั้นก่อนนะครับในปี 2002 พบว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเพิ่มโอกาสความสำเร็จหรือประมาณว่าวิสัยทัศน์ระยะยาวนั่นแหละข้อที่ 49 การฝึกความยืดหยุ่นทางจิตใจก็คือเราต้องมองอุปสรรคเป็นโอกาสเรียนรู้เช่นการใช้กรอบความคิดแบบ growth mindset หรือการเติบโตอะไรแบบนี้ครับในปี 2001 พบว่าความยืดหยุ่นทางความคิดช่วยให้คนรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้นครับข้อที่ 50 การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสนับสนุนให้พัฒนาทักษะใหม่ๆและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดอย่างสม่ำเสมอในปี 1990 ระบุว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตช่วยสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืนครับข้อไหนที่ผมพูดผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ติชมได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ฟังจนถึงตอนนี้ก็เขียนมาได้ว่าชอบข้อไหนกันบ้างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ